บ้านผมอยู่ใต้ผมเป็นเด็กใต้เมืองคอนพ่อแม่ผมบอกเขาว่าคนใต้มันอร่อย มีทั้งลุงโนราวัฒนธรรมมากมีแกงน้ำเคยต่อดองชาติมันอร่อยจังหูมาเที่ยวบ้านผมมีของดีมากมาย14 ภาคใต้และคนใต้ชัดเจนชอบพูดโค้งพังแต่ไม่ใช่นักเลงใส่เสื้อยืดเก่งยีนนี่แหละหม้อเราแดง